สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นทอร์นาโดแต่ไม่ได้เล่นโรบอกนะทุกคนแต่ว่าเล่นในแอปบิลดาที่ไม่ได้มีชื่อหนูแนะนำถ้าจะเล่นทอร์นาโดที่คลาสสิกมากแนะนำให้โหลดแอปบิลดาส่วนเกมผมจะเล่นก็คือทอร์นาโดไม่แค่คุณจะพิมพ์ตามนี้เดี๋ยวคุณจะพิมพ์คำว่าทอร์นาโดก็ได้คุณก็จะได้เล่นเลยนะเพื่อนเราเข้าไปเล่นเลยคนเล่นเป็นมันน่าจะเป็นแสนไม่ก็เท่าไหร่เราจำไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้เก่งรอไปมันเงินโหลดอยู่เสียงน้องผมไม่เป็นไรแหมเอ้ยปกติกดทำได้แต่ตอนแรกๆแล้วโอ้ยว้าวเลยเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเลยดิMoving south at 70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour wind. South at 70 miles per hour. Doppler radar has confirmed 200 miles per hour. สัญญาณจากปืนเนี่ยจะได้จะเทียบชื่อทีวี2ปี2024ได้เท่าไหร่